วันนี้เองเนี่ยผมขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับผมสิริเดช กิจวิสาระนะครับเป็นศิษย์เก่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็ผู้ร่วมดำเนินการท่านคือน้องฝนนะครับคุณรมิตานะครับก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้รับการอนุเคราะห์จากคุณกระทรวงนะครับที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตลาดทุนให้พวกเราฟังกันนะครับก็ถือเป็นโชคดีมากวันนี้เราจะหาโอกาสแบบนี้ได้ยากมากนะครับก็ถือเป็นโอกาสดีจริงๆของพวกเรานะครับวันนี้เองเนี่ยเราจำกัดผู้เข้าร่วมเสวนาเอาไว้ประมาณสัก100 ท่านนะครับซึ่งโอเคอาจจะเห็นลงเหลวสักนิดนึงก็กำลังเดินทางมานะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราก็จะเริ่มดำเนินการเสวนากันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวน้องฝนจะเล่าเรื่องของวิทยากรของเราในวันนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับผมเชิญน้องฝนครับสวัสดีค่ะนมิดาทัพพัสภกิจนะคะฝน CC 24ค่ะวันนี้เป็นพิธีกรในงานในร่วมกับพี่ตุ้ยนะคะก่อนอื่นขอแนะนำประวัติคุณกระทรวงจารุศิระนะคะเป็นแชมป์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทย 2013 และยังเป็นผู้ก่อตั้งโครงการซูเปอร์เทรดเดอร์ไทยแลนด์เทรดเดอร์มืออาชีพสร้างพอร์ตจากหลักแสนเป็นหลักร้อยล้านค่ะประวัติคุณวนนท์ วรรณป้านนะคะคุณวนนท์ วรรณป้านเป็นซูเปอร์เทรดเดอร์12 คนสุดท้ายทีม Day Trade Hunter นะคะแล้วก็ยังเป็นผู้สามารถสร้างกระแสเงินสดจากพอร์ตหลักแสนเนี่ยในวันละ 20,000 บาทเลยค่ะวันนี้ที่เราเห็นเป็นบอร์ดที่โชว์นะครับไม่ใช่เกมโชว์นะครับผมเป็นโค้ชของซูเปอร์เทรดเดอร์ใช่ไหมครับปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่นะครับปีที่2นะครับผมวันนี้นะครับถ้าใครสนใจจะสมัครแข่งขันซูเปอร์เทรดเดอร์เชิญได้เลยถูกไหมครับวันนี้โบรกเกอร์ที่มาก็คือโกเบกใช่ไหมครับโกเบกนะครับใครอยากจะเปิดพอร์ตก็สะดวกวันนี้ก็เชิญได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้วิธีการที่เราจะพูดคุยกันนะครับผมขออนุญาตเรียกโค้ชซันนะครับโค้ชซันจะเล่ายาวเลยนะครับใช่ครับยาวเลยเดี๋ยวผมมายกเวทีนี้ให้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการที่จะนำเสนอนะครับแล้วในระหว่างการเสวนาเนี่ยใครมีคำถามก็ถามได้เลยถามได้เลยทันทีถามได้ทันทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกกระดาษให้นะครับผมใครที่มีคำถามก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ส่งมาทางผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามให้นะครับเรียบร้อยนะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอยกเวทีนี้ให้กับทางโค้ชซันเลยนะครับเดี๋ยวขอทีมงานรบกวนปรับปรุงสถานที่นิดนึงครับคอมพิวเตอร์เซ็ตเรียบร้อยก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่สุพจน์ วรรณโรจน์ที่เชิญผมมาบรรยายที่นี่พี่สุพจน์กับผมรู้จักกันมาน่าจะ3 ปีกว่าแล้วก็พี่สุพจน์เป็นผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพแล้วก็เวลามีอะไรเนี่ยผมก็สามารถปรึกษาพี่สุพจน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมต้องการถ่ายทอดให้ความรู้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมเข้าใจว่าคนในห้องอาจจะมีความรู้ความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไม่รู้อะไรเลยบางคนอาจจะรู้ทุกอย่างมาแล้วก็ได้ผมอยากให้การสัมมนาครั้งนี้เป็นสัมมนาแบบสบายๆนะครับคือถ้าใครมีข้อสงสัยอยากซักถามขอให้ยกมือได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามอะไรที่ผมไม่รู้ผมจะตอบไม่รู้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับที่สร้างโครงการสนับสนุนโครงการซูเปอร์เทรดเดอร์ไทยแลนด์ปีนี้เป็นปีที่2แล้วปีที่แล้วเนี่ยเรามีผู้สมัครประมาณ700 คนนะครับบางครั้งภาพโครงการของซูเปอร์เทรดเดอร์เนี่ยอาจจะเป็นการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล1 ล้านแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นการแข่งขันเพราะว่าจากผู้สมัครเนี่ยประมาณ700 ถึง 1,000 คนการที่ได้ที่1เนี่ยผมว่าถ้าคิดจากความน่าจะเป็นมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ผมอยากให้ทุกคนมองโปรเจกต์นี้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตั้งใจกันทำกับบริษัทซับโกเบกเพื่อให้ความรู้จริงๆสำหรับคนที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่เปิดพอร์ตกับบริษัทซับโกเบกแล้วก็ไปเข้าร่วมการสัมมนาประมาณ15 ครั้งฟรีซึ่งมาจากโค้ชมากกว่า10 คนนะครับมีทุกแบบ
มีตั้งแต่สายรันเทรนสายเดย์เทรดหรือแม้กระทั่งคนที่แกะงบซูเปอร์เทรดเดอร์ทุกวันนี้เป็นโครงการที่ผมพยายามรวบรวมโค้ชหรือ professional trader ให้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับและตอนนี้คือผมเชื่อว่าจุดนี้แหละจะเป็นจุดนิมิตหมายที่ดีสำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นอย่างมีความรู้การที่เราผิดพลาดจากประสบการณ์ของคนอื่นมันไม่แพงแต่การที่เราผิดพลาดจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมันแพงมากนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าผมขอแนะนำน้องเบียร์อีกครั้งนะครับน้องเบียร์วัน ครับผมดีครับผม ทำไมผมถึงต้องเอาน้องเบียร์ขึ้นมาเพราะว่าอันนี้ผมพูดได้เลยนะว่าในเวลา12คนนะผมรู้ว่าจริงๆเขาอันนี้ผมไม่ได้อวยเขานะคือเขาคือคนที่เก่งที่สุดเพียงแต่ว่าตอนแข่งขันรอบสุดท้ายเนี่ยมันมีปัจจัยแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้บางครั้งคนเก่งก็ไม่ได้เป็นแชมป์ปีนี้คนที่เป็นแชมป์ก็คือน้องบิ๊กนี่จริงๆเขาเป็นลูกศิษย์ของน้องเบียร์อีกทีนะครับแล้วก็พอดีเนื่องจากปีนี้เนี่ยเบียร์เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยโค้ชของผมในทีม Day Trade Hunter ก็เลยแนวทางการเทรดเขาจะคล้ายผมที่สุดก็เลยให้มาช่วยสอนในวันนี้ด้วยนะครับเริ่มเลยดีกว่าระหว่างที่เรากำลังต่อคอมนะครับผมถามผู้เข้าร่วมสัมมนาในนี้ว่ามีใครลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วบ้างครับขอมือหน่อยโอ้เยอะนะครับมีใครยังไม่เคยเล่นหุ้นเลยไม่เคยเทรดหุ้นเลยนะครับก็ประมาณสัก 20% คนที่ลงทุนด้วยตรรกะอะไรครับใครเป็น fundamental analysis หมายถึงว่าวิเคราะห์งบแล้วค่อยซื้อพอมีไหมครับมีไหมครับอ๋อมีพี่ท่านหนึ่งนะครับก็คืออ่านงบก็คือเป็น VI เลยใช่ไหมครับมีท่านใดที่ลงทุนตาม technical analysis บ้างครับดูกราฟเยอะเลยนะยกเลยครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าผมจะได้เน้นหนักหัวข้อไหนโอเคแล้วคนที่ไม่ยกนี่ส่วนใหญ่ลงทุนตามอะไรครับเพื่อนตามเป็นตุ๊กนะครับตามเป็นตุ๊กจริงๆแล้วเกมในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็น conspiracy theory คือคำว่าตามเพื่อนบางครั้งเพื่อนเราบอกว่า insight จะไป10 บาท 20 บาทแต่บางครั้ง insight ที่เรารู้มันไม่ใช่ insight จริงแต่เป็น insight รวมเช่นบอกว่าหุ้นตัวนี้ตอนนี้10 บาทบอกไป10 บาทแน่นอนผมยกตัวอย่างหุ้นไม่มีถ่ายทอดสดใช่ไหมครับตอนนั้นผมจำได้ว่าหุ้นไซเบอร์ตอนมันอยู่10 บาทมีผู้ใหญ่คนหนึ่งไม่ใช่พี่สุพจน์นะครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ยบอกว่ามันไป20 บาท 100%แต่ผมไปดูงบแล้วก็ดูว่ามันขึ้นมาขนาดนี้คือถ้าเชื่อเนี่ยถ้าเจ็บหนักวันนี้ตลาดมันตอบเราแล้วคือมันกลับมาที่2 บาทหลายๆครั้งอินไซต์ที่เราเคยคิดว่าเป็นอินไซต์จริงๆมันคือหลอกให้เราไปรับของของเขาแทน AJD มีใครโดน AJD บ้างไหมครับคัดไปหรือยังครับอ๋อคัดไปแล้วนะครับโอเค AJD เนี่ยมันจริงๆมันมาจาก2.50 บาทก่อนแตกพาซึ่งเท่ากับ50 สตางค์นะครับแล้วมันก็ลากขึ้นไปเรื่อยๆจนแถวประมาณผมเห็นราคาประมาณ15 บาทนะหรือไงเนี่ยแล้วมันแตกพาแล้วมันก็ลากไปอีกชุดไปแถว5 บาทซึ่งก็คือ25 บาทนะครับแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาถ้าจะเป็นราคาเดิมก็คือแถวถ้าตอนนี้มัน90 ตังค์ก็เท่ากับ4.50 บาทบางครั้งโอ
สวัสดีครับพี่วิชาครับสวัสดีครับพี่อนันต์บางครั้งเนี่ยเราทำไมเราผมแปลกใจอย่างหนึงว่าทำไมเราเอาเงินเก็บของเราทั้งหมดไปเชื่อคำพูดคนอื่นล่าสุดผมเคยเป็นคนเชื่ออินไซด์นะครับล่าสุดผมเชื่อปากคำของประธานกรรมการหุ้นบริษัทมหาชนตัวหนึงในตลาดไม่ใช่วินเทจนะครับพี่ คือพอดีอันนี้ผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเพราะว่าไม่ต้องการพาดพิงใครเขาโทรมาหาผมเลยว่าเขาเพิ่งเซ็น MOU เสร็จนะไปแน่ๆพอผมวางสายปุ๊บผมซื้อทันทีเพราะคิดว่าคือคำพูดที่มาจากประธานกรรมการเนี่ยถ้ามันไม่อินไซต์แล้วมันคงไม่น่าจะมีอินไซต์อะไรอีกแล้วเรียบร้อยครับน่าจะลบประมาณ 30% ออกไปเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เสร็จด้วยหุ้นตัวนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครที่เคยลงทุนตามเพื่อนก็ดี หรือตามอินไซต์ก็ดี หรือตามหนังสือข่าวหุ้นอะไรก็แล้วแต่ก็ดีผมมองว่าเป็นความเสี่ยงประเภทหนึ่งเป็นความเสี่ยงที่เราเชื่อคนอื่นแต่ไม่เชื่อตัวเองดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้เนี่ยคือเราต้องศึกษาหาความรู้และเชื่อตัวเองเท่านั้นคนทุกคนมีจริตในการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจสามารถยอมรับความเสี่ยงได้มาก บางคนยอมรับความเสี่ยงได้น้อย เราต้องหาจริตเราให้เจอนะครับ หัวข้อวันนี้ที่ผมมาแชร์ให้ฟังก็คือเป็นเรื่องของไฮบริดคำว่าไฮบริดเนี่ยภาษาของมันคือเรียกว่าการลงทุนโดยใช้ Fundamental และ Technical ผสมกันเพราะผมมองว่าตลาดหุ้นทุกวันนี้จริงๆมันเล่นยากมันไม่ได้เล่นง่ายคือสุดท้ายแล้วตลาดเนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็น non zero sum game แต่จริงๆอ่ะผมกลับมองว่าจริงๆตลาดหุ้นยังเป็น zero sum game อยู่เพราะไม่มีใครซื้อหุ้นแล้วเก็บไว้ตลอดโดยกินปันผลแต่เพียงอย่างเดียวในหุ้นขาขึ้นก็จะมีทั้งคนได้ตังค์และคนเสียตังค์นะครับแม้กระทั่งในหุ้นขาลงก็จะมีทั้งคนได้ตังค์และคนเสียตังค์เพราะฉะนั้นคือจริงๆที่เราเห็นกันอยู่ประมาณตอนนี้บัญชีเปิดหุ้นเปิดพอร์ตเนี่ยมีประมาณ1 ล้านบัญชีแต่บัญชีที่แอคทีฟอยู่มีประมาณไม่ถึง100,000 บัญชีนะครับจริงๆมันคือการกินเงินกันเองระหว่างฝรั่งกองทุนรายย่อยสถาบันเหลี่ยมใครดีกว่าคนนั้นได้ตังค์ไปบทวิเคราะห์ที่มาจากโลกก็ดีบางครั้งเป็นเรื่องของ conspiracy theory ประเภทหนึ่งเช่นออกบทวิเคราะห์มาเพื่อออกของหรือแม้กระทั่งส่งโฆษณาลงไปในหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับหุ้นเพื่อออกขายของผมเคยไปงานเสวนาพร้อมกับคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์ทางหุ้นท่านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันออกเวทีพร้อมกันเลยครับพอดีตอนท้ายของสัมมนาเนี่ยผมดันไปพูดว่าจริงๆแล้วนักวิเคราะห์เชื่อไม่ได้ทั้งหมดเราเชื่อเฉพาะแฟกต์หรือความจริงแต่ opinion หรือความเห็นเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอยู่หรือเปล่าปรากฏว่านักวิเคราะห์ท่านนั้นโกรธผมมากและตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขาไม่เคยคุยกับผมอีกเลยนะครับและพฤติกรรมของเขาก็คือซื้อหุ้นออกข่าวในหนังสือพิมพ์แล้วก็ขายหุ้นน่าจะพอเดาได้ว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวหลังไมค์ครับพี่เดี๋ยวผมโดนฟ้องครับถ้าจริงๆแล้วที่วันนี้ผมสอนในหัวข้อไฮบริดเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของคนที่ยังไม่เคยเข้ามาในตลาดหุ้นเลยนะครับไฮบริดคือการผสมผสานระหว่าง Fundamental กับ Technical นะครับผมไปเลยแล้วกันผมให้ดูภาพรวมของตลาดก่อนนะครับภาพชัดไหมเอ่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมทำให้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าเงินเนี่ยมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาบนโลกมนุษย์นะครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของอันนี้ที่ผมชี้คือบอนด์ก็คือตลาดพันธบัตรนะครับหรือตราสารหนี้นะครับบอนด์เนี่ยมันก็จะมีทั้ง government bond corporate bond government bond ก็คือพันธบัตรรัฐบาลอันนี้ก็คือหุ้นกู้นะครับส่วน equity ก็คือหุ้นนะครับแล้วก็เป็น alternative investment คือทุกวันนี้เงินมันไหลเข้าไหลออกตลอดเวลาน้ำมันลงทองขึ้นยางขึ้นทองลงน้ำตาลขึ้นเต็มไปหมดเลย
ผมอยากให้เห็นภาพรวมของการลงทุนทุกอย่างบนโลกใบนี้เพราะจริงทุกวันนี้เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเราสามารถไปต่างประเทศได้นะครับแล้วก็เป็นการลงทุนที่ถูกกฎหมายนะครับหน้านี้สรุปด้วยบรรทัดเดียวว่าถ้าเราเอาเงินไปใส่ถูกที่เราจะได้ตังค์ทุกครั้งเพราะมันจะไม่ลงพร้อมกันทุกอย่างในโลกสมมุติทองลงมันจะมีคนที่ขายทองเนี่ยแล้วเอาเงินไปซื้อตัวอื่นอาจจะเอาไปซื้อน้ำตาลขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจับกระแสตรงนี้ให้ทันเทรดยังไงก็กำไรนะครับอันนี้ไม่มีอะไรครับก็คือให้ดูดัชนีตลาดทั่วโลกทั่วไปว่ามันมีเยอะแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของตลาดคอมมูนิตี้นะครับเราเทรดแม้กระทั่งคอนตอนโกโก้แป้งข้าวโพดทุกอย่างในโลกเนี่ยคือการเทรดบางครั้งเราคิดว่าราคายางที่ตกต่ำเป็นผลมาจากปัจจัยอะไรจริงๆราคายางพาราราคาน้ำมันหรือราคาทองเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีขึ้นแล้วก็มีลงตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นแม้กระทั่ง Forex นะครับ Forex นี่มันเป็นตลาดที่โหดมากเพราะมันเล่น24ชั่วโมงแล้วมันเล่นทุกวันรู้สึกจะปิดวันอาทิตย์กับวันเสาร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เล่นวันเสาร์ด้วยใช่ไหมครับครับForex เนี่ยเหมาะกับคนที่มีเงินน้อยเพราะว่ามันเกียร์ลิงมันสามารถเกียร์ลิงได้ถึง500เท่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขาดทุนเนี่ยก็อาจจะหายหมดเลยนะครับผมใช้ Pareto Principle ในการอธิบายกลุ่มนักลงทุนในตลาดหุ้นอันนี้คือทฤษฎีผลประโยชน์ของคุณพิชัย จาวราเป็นทฤษฎีเดียวกันตลาดหุ้นเนี่ยคน100 คนที่เข้ามาเล่น80 คนคือต้องเจ๊ง20 คนคือคนที่กำไรและส่วนใหญ่เมาคือ80 คนเมาอาจจะได้กำไรตอนตลาดขาขึ้นนะครับแต่เวลาตลาดขาลงมันคืนหมดแล้วมันคืนหนักด้วยบางตัวพอมันลงมามันไม่มีบิดให้เราออกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจาก Pareto Principle เนี่ยถ้าเราจะลงทุนหรือเทรดหุ้นเราต้องคิดแบบคนส่วนน้อยเพราะคนส่วนน้อยได้ตังค์นะครับผมอยากบอกว่าจริงๆแล้วหุ้นเนี่ยมันมีเจ้าแต่ไม่ได้แปลว่าหุ้นทุกตัวมีเจ้านะครับหุ้นบางตัวจะไม่มีเจ้าแต่หุ้นหลายๆตัวในตลาดมีเจ้าและจำเป็นต้องมีภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า market maker เพราะถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยไม่มีคนคุมราคาเลยสภาพคล่องจะน้อยมากซึ่งไม่เอื้อให้รายย่อยเข้ามาเทรดนะครับหลักที่ดีก็คือเราต้องตามเจ้าซื้อตามเจ้าและขายตอนที่เจ้าออกนะครับจริงๆแล้วจำนวนบัญชีเงินฝากเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเก่ามากผมแค่เอามาสรุปให้ฟังว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยยังจนโดยเฉพาะประเทศเรานะครับคนที่มีเงินฝากเกิน1 ล้านเป็นต้นไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับคิดเป็นสัดส่วนแค่ไม่ถึง 1% อันนี้คือสัดส่วนสะสมนะครับบัญชีไม่เกิน 50,000 บาทมีทั้งหมด 86% ของบัญชีเงินฝากทั้งประเทศไอ้ตรงนี้มันบอกอะไรเรามันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดเราเนี่ยยังมีผู้เล่นน้อยเกินไปตลาดของเราเนี่ยมันยังถูกสามารถคอนโทรลโดยคนบางกลุ่มที่มีเงินมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลิงก์ไปกับเรื่องของ Pareto Principle ว่าเราต้องอยู่ฝั่งคนส่วนน้อยคิดให้เหมือนคนที่เป็นเจ้ามือนะครับอันนี้ผ่านไปเลยครับผ่านไปเลยทำไมการลงทุนในตลาดหุ้นถึงน่าสนใจอันนี้เป็นงานวิจัยที่เขาเก็บมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 1802นะครับหรือ200 ปีที่แล้วนะครับประมาณ200 ปีที่เขาเก็บปรากฏว่าพอเอาเงินไปใส่สินทรัพย์ทางการเงินพร้อมๆกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกลด์ทองคำบอนด์พันธบัตรหรือว่า CPI นี่คือ Consumer Price Index หรืออัตราเงินเฟ้อนะครับปรากฏว่าเงิน1 เหรียญเมื่อ200 ปีที่แล้วเนี่ยใส่ในตลาดสต็อกตลาดหุ้นเนี่ย
มันเติบโตเป็นเงินประมาณ10 ล้านเหรียญสหรัฐหลายคนผมมีญาติคนหนึ่งอันนี้เป็นน้องสาวแม่ผมเองคือโชคดีที่เขาเป็นลูกชาย แล้วก็ได้มรดกมาเป็นเงินสด100 ล้านท้วนเลย คืออาม่าผมเขารักลูกชายเขาให้เงินเปล่าๆ100 ล้านปรากฏว่าเขาเงิน100 ล้านเนี่ยฝากธนาคารฝากประจำ3 ปีตอนนั้นดอกเบี้ยน่าจะประมาณ 3% มั้งครับผมไม่แน่ใจแต่มันเริ่มประมาณเกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่เขาได้มรดกมาจนถึงทุกวันนี้เขายังต้องเขาเปลี่ยนไปเป็นพันธบัตรรัฐบาลบ้างแล้วแต่สมมติว่า100 ล้านฝาก 3% ก็จะได้ประมาณ3 ล้านต่อปีไม่เกิน4 ล้านแน่นอนนะครับแล้วจะหักภาษีดอกเบี้ย4 ล้านเนี่ยเขาต้องมานั่งคำนวณว่าเดือนหนึ่งเขาจะใช้ตังค์เท่าไหร่สมมุติเขาใช้ตังค์เดือนละ300,000เท่ากับว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยเขาไม่พอกินนะครับต้องไปกินเงินต้นด้วยเขาเลยบอกว่าทุกวันนี้เขาสามารถใช้ได้สูงสุดแค่เดือนละ100,000หรือปีละ1.2 ล้านและส่วนที่เหลือเนี่ยเขาต้องจำกัดจำเคลียร์เอาเงินที่เหลืออีกประมาณล้านกว่า2 ล้านเนี่ยกลับเข้าไปฝากเงินใหม่เพื่อสู้กับเงินเฟ้อเพราะว่าปีหนึ่งประเทศเราเงินเฟ้อเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ 5% แต่บางปีผมว่าแพงกว่านั้นนะบางปีผมเห็นราคาบางอย่างเวลามันปรับราคาขึ้นพร้อมกันทีนึงเช่นราคาน้ำมันหรือราคารถยนต์เนี่ยมันปรับขึ้นเป็นชุดเลย CPI มันเป็นการคำนวณจากสินค้าทุกอย่างในตลาดแต่สินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้จริงไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถหรือว่าอาหารการกินเนี่ยผมว่าเงินเฟ้อมันน่าจะเกิน 5% นะครับเพราะจริงๆฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากบอกว่าการฝากเงินเป็นอะไรที่เสี่ยงที่สุดถ้าเราเลือกที่จะไม่เสี่ยงมันคือเสี่ยงที่สุดเพราะเสียตังค์แน่นอนเพราะไม่มีทางได้กำไรจากการฝากเงินเพราะผลตอบแทนที่ได้แพ้เงินเฟ้อนะครับสุดท้ายผมก็เลยไปคุยกับญาติผมว่าเฮ้ยผมว่าไปซื้อหุ้นปันผลดีกว่าไหมบางตัวปันผล 7% นะเขาบอกว่าเสี่ยงตอนปี 40 เขาเห็นคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายจบเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อไอตอนต้มยำกุ้งไครสิทธิ์มีใครเคยเล่นหุ้นก่อนหน้านั้นไหมครับพอดีผมก็เข้าไม่ทันตอนนั้นพี่รู้สึกไงบ้างครับตอนนั้นพี่คัดร้อนไหมครับคัดไปตอนเหลือ700ตอนนั้นโดนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตครับพี่ประมาณ150%วะคัดหมายถึงว่าพี่ใช้มาจิ้นใช่ไหมครับโดนไป150%ผมแสดงว่าหมดเลยก็ตอนที่คัดก่อนหน้าที่จะคัดก็มีเอาเงินไปเติมแต่ตอนคัดตอนประมาณจะมี700ครับแล้วพี่กลับมาได้ยังไงครับตอน300ซื้อไว้อ๋อครับไปตอน700แล้วตอน300ไปซื้อใหม่ตอนถ้าไปซื้อ300ตอนนั้นไม่ออกตอนนี้น่า300นั้นน่าจะเป็น 3,000 หรือ 10,000 แล้วขอบคุณครับพี่โอเคอันนี้ไม่มีอะไรครับผมแค่จะบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันชนะเงินเฟ้อก็คือเส้นสีแดงนะครับมันจะชนะดอกเบี้ยเสมออันนี้เราเก็บมาประมาณ60 ปีนะครับมันชนะบางปีมันอาจจะแพ้บ้างแต่สุดท้ายมันจะชนะผมมีเงินฝากธนาคารที่เอาไว้ใช้จ่ายจริงประมาณ3 เดือนหมายถึงว่าถ้าผมใช้เดือนละ100,000เนี่ยผมจะเก็บไว้ที่300,000เพราะผมมองว่าการฝากเงินเป็นค่าเสียโอกาสประเภทหนึ่งนะครับโอเค Hybrid Investor ผมขอลงดีกว่าผมไม่ถนัดเลยมองไม่ถนัดจริงๆแล้วหัวข้อของ Hybrid Investor เนี่ยเราต้องใช้ศาสตร์ทุกศาสตร์ในการเข้าซื้อหรือขายหุ้นนะครับเริ่มต้นที่ Fundamental หรือว่าการอ่านงบ
การวิเคราะห์บริษัทนะครับแล้วก็มาเทคนิคหรือการดูกราฟนะครับแล้วก็ใช้ money management หรือการบริหารจัดการเงินการแบ่งพอร์ตโฟลิโอนะครับ psychology คือจิตวิทยาการลงทุนแล้วก็ดูสตอรี่ประกอบนะครับใช้เยอะมากเพราะว่าตลาดหุ้นทุกวันนี้ผมว่าคนมีความรู้มีเยอะมากคนเก่งๆเยอะมากเรารู้แค่ด้านเดียวไม่พอเราจะไม่ต้องรู้ทุกด้านนะครับอันนี้ข้ามไปเลยหลักๆแล้วนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ประเภทนะครับที่ผมเห็นก็คือ value investor นะครับโดยใช้ fundamental analysis นะครับการวิเคราะห์ด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทก็คือวิเคราะห์เชิงปริมาณกับวิเคราะห์เชิงคุณภาพนะครับเดี๋ยวผมจะว่ากล่าวในภายหลังพวก technical analysis นะครับก็ใช้เครื่องมือพวก Tenline MACD RSI Fibonacci Elliott Wave Ichimoku มันมีเต็มไปหมดแล้วก็ day trade ก็คือเล่นหุ้นรายวันที่เห็นไปนั่งห้องค้าส่วนใหญ่เป็นพวก day trade นะครับดูทิกเกอร์ดู bid offer ดูจิตวิทยาเจ้าจิตวิทยาเม่านะครับปัญหาของคนที่เป็น VI นะครับมีหลายคนที่ผมรู้จักเป็น VI แต่ทุกวันนี้คือไม่มีเงินซื้อหุ้นเพราะซื้อหมดแล้วนะครับบางคนซื้อแต่หุ้นไม่ขึ้นนะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยสมัยก่อนตอนผมเข้าตลาดใหม่ๆ CPF 3 บาทมันจะวิ่งอยู่ตรง3 บาทแล้วมันก็ไป5 บาทแล้วจาก5 บาทมันจะลงมา3 บาทพอไข้หวัดนกมันตกใจมันเหลือ2 บาทแล้วมันก็ขึ้นไป5 บาทแล้วก็ลงมา3 บาทมันอยู่อย่างนี้เป็นชาติแต่ CPF เนี่ยสมัยก่อนมันปันผลปีละ4 ครั้งซึ่งเฉพาะเปอร์เซ็นต์เงินปันผลมันประมาณ 8-12% ต่อปีซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่ดีมากแต่พอมันทะลุ5 บาทได้แล้วกำไรมันโตตามมันวิ่งรวดเดียวจาก5 บาทเนี่ยมันวิ่งไป30 บาทเลยนะครับหลายๆคนเป็น VI แล้วท้อใจซื้อหุ้นก็ดีนะงบก็ดีเงินปันผลก็ดีกำไรก็ดีบริษัทก็คือดีทุกอย่างมีธรรมาภิบาลแต่หุ้นไม่ขึ้นนะครับ DCA จนหมดตัวคำว่า DCA คืออะไร DCA เป็นศาสตร์หนึ่งของ VI เลือกหุ้นที่ดีขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วซื้อทุกเดือนละเท่ากันด้วยจำนวนเงินเช่นสมมุติเราบอกว่าหุ้นเราชอบหุ้นตัว Advance มากเลย Advance มันประมาณ250 บาทเราซื้อตอน250 บาทเราสมมติซื้อเดือนละ 50,000 เราซื้อได้200 หุ้นพอมันเหลือ200 บาทเราซื้ออีกด้วยเงิน 50,000 แต่เราจะซื้อได้มากกว่า200 หุ้นนะครับสุดท้ายถัวไปถัวมาเนี่ยเราจะได้ราคาเฉลี่ยและสุดท้ายถ้าหุ้นมันดีจริงเราจะไม่ขาดทุนแต่หลายๆคนเนี่ยใช้เงินเก็บมา DCA จนหมดแล้วหุ้นก็ยังไม่ขึ้นเท่ากับว่าเสียโอกาสในการทำกำไรนะครับอาจไม่ได้ซื้อในจุดที่ราคาถูกมากๆแบบตอน Black Monday ต้มยำกุ้งหรือซับพลัมจริงๆหลักการของ VI เนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเราไม่ให้ซื้อตอนนี้นะครับเราต้องซื้อตอนวิกฤตช่วงปีซับพลามผมจำได้ตอนนั้นปูนซีเมนต์ไทยเหลือ80 บาทพฤกษาเหลือ3 บาทนะครับ LPN เหลือ2 บาทถ้าซื้อตอนนั้นแล้วปิดหูปิดตาไปรวยนะครับแต่ช่วงนี้ถามว่าตลาดลงมาจาก 1,600 เหลือ 1,400 เนี่ยน่าซื้อหรือยังถ้ามองในมุมมองของ Fundamental Analysis ผมมองเลยว่ายังไม่น่าซื้อหลักการในการสังเกตนะครับว่าถ้าหุ้นน่าซื้อเนี่ยเราไปดูที่ PE ratio มีใครไม่รู้จัก PE ratio บ้างครับรู้จักกันทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวไว้ผมอธิบายต่อไปแล้วกันไปดูที่ PE ratio ถ้า PE ratio เนี่ยต่ำกว่า 8 เมื่อไหร่เริ่มน่าซื้อแล้วคำว่า PE ratio เท่ากับ 8 มันหมายความว่าถ้าบริษัทกำไรเท่ากันทุกปี 8 ปีคืนทุน PB ratio ต่ำกว่า 0.5 น่าซื้อละ Dividend yield เกิน 8% น่าซื้อละ
ช่วงซับพรามผมเห็นหุ้น STA Dividend Yield ประมาณ 24% ต่อปี หมายถึงว่าซื้อลงเงินซื้อหุ้น STA ตอนนั้น100 บาท แต่ปันผลที่ได้ปีหนึ่งตก 24 บาท ตอนนั้นจริงๆถ้าผมกล้ากว่านี้ ผมจะขายทุกอย่างกู้แบงก์แล้วเอาไปลงทุน บางครั้งตลาดมันไม่มีเหตุผล ตลาดมันถูกปกคลุมด้วยความกลัว แต่พอจะถึงวันนั้นเนี่ยคือผมลงทุนมา 12 ปีนะครับ ผมเจอแค่รอบเดียวคือรอบแพนเบอร์เกอร์ คนที่ลงทุนมาประมาณ 20 ปีอาจจะเจอ 2 รอบ ก็คือเจอตอนปี 40 แล้วก็ตอนปี 51 มันไม่ได้มาบ่อย แต่ถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยผมแนะนำนะครับ คืออาจจะไม่ต้องถึงขนาดขายบ้านขายรถหรือไปกู้เงิน แต่มีเงินเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด ใส่ให้หมดแล้วทำไงต่อ ปิดจอครับรออย่างเดียว แต่ต้องไปใส่ตัวที่มีพื้นฐานนะครับ ถ้าไปใส่หุ้นบางตัวอาจจะกลับมาแล้วเหลือแต่ใบหุ้น อันนี้ต้องไปอ่านงบเพิ่มนะครับ ขาดโอกาสในการซื้อตัวอื่นที่มันลงมาให้น่าซื้อ เงินมีค่าเสียโอกาส พอซื้อไปแล้วไม่มีเงินไอ้ตัวนี้ลงมาถูกกว่าน่าซื้อก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ การที่จะศึกษาหุ้นหนึ่งตัวจริงๆใช้เวลานานมากผมใช้ศัพท์คำว่าสกูตเติลบุ๊ทเจาะลึกกิจการ รู้ไหมครับว่า VI ที่เขารวยกันเป็นพันล้านเนี่ยเวลาเขาเจาะลึกกิจการตัวนึงเขาทำยังไงเขาไปเจอผู้บริหารครับแค่แก่งงบอย่างเดียวเขามองว่าเขายังประมาณการกำไรอนาคตไม่ได้เขาไปตีซีผู้บริหารขอcompany visit ขออัปเดตแล้วก็บางคนขอเป็นกรรมการในกรณีซื้อหุ้นเยอะนะครับคือเจาะลึกจริงๆเลยรู้เลยว่ากิจการตัวเนี้ยทำอะไรรายได้มาจากไหนกำไรจะโตไหมซึ่งยากมากและเหนื่อยมากในหุ้นหนึ่งตัวนะครับบางตัวปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนกระทันหันอย่างมีนัยสำคัญไม่สามารถควบคุมได้เคยมีหุ้นตัวหนึ่งเป็นหุ้น VI บริษัท DSGT อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ผมเลยเอามาพูดได้ราคากำลังขึ้นสวยๆเลยเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วปรากฏว่าอยู่ดีผู้บริหารเอาเงินไปซื้อห้องที่เซรีจิสประมาณ100 กว่าล้านราคาตกลงมาแล้วก็ไม่เคยกลับขึ้นไปอีกเลยนะครับคนบางคนเชื่อเรื่องของ fundamental analysis มากอันนี้ผมให้ดูงบอันนี้คือบริษัท Advanced Info Service นะครับ AIS กำไรปี 2010 กำไร 20,000 ล้านนะครับเวลาดูงบผมอยากให้ดูกำไรเป็นส่วนสำคัญนะครับกำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น 22,000 34,000 36,000 อันนี้กำไรเท่าเดิม 36,000 แต่เมื่อเทียบกราฟ Time Frame Week นะครับราคาหุ้นลงหุ้นกำไรโตขึ้นแต่ราคาหุ้นลงแปลว่าจริงๆแล้วงบดีไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้นช่วงนี้ที่ราคา Advance ลงมันเก่งกันเรื่องไอ้พวก 3G 4G แล้วปรากฏว่าเขาเลื่อนพอเขาเลื่อนเนี่ยต่อให้งบการเงินยังดีนะครับกำไรโตแต่ราคาหุ้นกลับลงอันนี้คือปัญหาของคนที่เป็น fundamental analysis นะครับโอเคในขณะที่โอเคผมยกตัวอย่างหุ้น True Corporation ค่ายมือถือเหมือนกันปีนี้กำไร 1,900 ล้านปีนี้ขาดทุน 2,600 ล้านปีนี้ขาดทุน 7,000 ล้านปีนี้ขาดทุน 9,000 ล้านปีนี้พี่กลับมากำไร 1,000 ล้านแต่ราคาหุ้นขึ้นจาก2 บาทไป13 บาทงบไม่ดีแต่หุ้นขึ้นสมมุติผมบอกว่าให้ซื้อ AS กับ True ถ้าคนอ่านงบเราต้องซื้อ AS แน่นอนแต่ปรากฏว่าหุ้นลงจาก300เหลือ200 บาทในขณะที่ซื้อ True หุ้นขึ้นจาก2 บาทไป13 บาทมันยังไงแสดงว่ามันต้องมีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้หุ้นขึ้นหรือลงไม่ใช่งบนะครับอันนี้แค่เปรียบเทียบให้ฟังว่างบดีหุ้นลง
งบแย่หุ้นขึ้นนะครับฟันดัมเมนทัลไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับจริงๆตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น MCOT สมัยก่อน MCOT เนี่ยราคา50 บาท MCOT คือช่อง 9 หรืออสมทแต่อุตสาหกรรมมันเปลี่ยนมีเรื่องของทีวีดิจิตอลเข้ามานะครับตัวนี้หุ้นเหลือน่าจะ11 บาท 12 บาทผมช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งพอดีกราฟนี้มันปรับมาแล้วช่วงที่ MCOT ประมาณ28 บาทผมเคยไปดู Dividend Yield ปีที่แล้วมันปันผล 14% ซึ่งถือว่าน่าซื้อมากตอน28 บาทแต่เราวิเคราะห์จากกำไรปีที่แล้วไม่ได้เพราะเทรนด์ของอุตสาหกรรมมันอยู่ในขาลงสมมุติตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ย28 บาทเงินปันผลต้อง 14% นะผมเข้าไปซื้อทุกวันนี้เหลือ12 บาทขาดทุน 50% นะครับอันนี้ผมใช้กราฟของปตท.นะครับปตท.เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นบริษัทผูกขาดทางด้านพลังงานในประเทศไทยเป็นบริษัทที่ผมบอกเลยว่าไม่มีวันเจ๊งและไม่มีวันถูกยึดคืนคลังเพราะคลังไม่มีเงินพอที่จะซื้อปตท.ทุกวันนี้ Market Cap ปตท.น่าจะเฉียดล้านประมาณ 900,000 ล้านกระทรวงการคลังไม่มีเงินมากพอที่จะไปอุ้มปตท.กลับมานะครับแต่สังเกตไหมครับเวลาตลาดหุ้นมันลงเนี่ยถึงแม้ว่ากำไรมันจะดีแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ราคาหุ้นมันลงทุกครั้งตามรอบโอเคเดี๋ยวผมจะไปเร็วหน่อยนะเดี๋ยวไม่ทันโอเคคราวนี้ผมมาที่ปัญหาของ Technical Analysis เลยที่เราดูกราฟกันเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นนักลงทุนประเภท Technical นะครับส่วนใหญ่ที่จะเจอคือสัญญาณหลอกนะครับเพราะว่าเจ้ามือจริงๆเนี่ยใช้เงินทำราคาได้แล้วก็หลอกให้เราไปติดดอยนะครับMoney Management ถ้าไม่ดีเนี่ยคือถ้าเราตัดสินใจโดยการซื้อแบบเทคนิคเนี่ยผมว่าเราไม่สามารถซื้อได้แบบคิดแบบ VI เช่นหุ้นNews ใครรู้จักหุ้น News บ้างครับ SLC หรือหุ้นอย่างตี้ทีนะครับคือหุ้นแบบนี้มันซื้อเยอะไม่ได้เพราะถ้าซื้อเยอะเนี่ยเวลาขาดทุนเราจะขาดทุนหนักนะครับมีหลายคนซื้อเพราะกราฟ TA คือ Technical Analysis แต่คัดลอสไม่เป็นเลยเป็น VI นะครับคือเข้าด้วยกราฟออกด้วยพื้นฐานแล้วก็บางคนอาจจะไม่ชอบค่าคอมมิชชั่นก็ต้องซื้อขายบ่อยเทคนิคอลตัดขึ้นซื้อตัดลงขายตัดขึ้นอีกซื้อตัดลงอีกขายสรุปคือบางทีโดนค่าคอมกินหมดเหมือนกันนะครับโอเคผ่านไปเลยเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างสัญญาณ false break อันนี้คือราคาหุ้นนะครับมันเคยขึ้นไปทำไฮแถวบาท50 ตังค์ย่อลงมาจริงๆเวลาจากดาวทิวรี่เนี่ยเวลามันเบรกเอาท์อีกรอบคือจุดซื้อนะครับหมายถึงว่าแนวต้านเดิมมันคือบาท57ถ้ามันสามารถทะลุขึ้นผ่านบาท57ไปได้เนี่ยต้องซื้อสมมุติซื้อเข้าไปแล้วเราไม่ได้ออกนะครับมันขึ้นไปถึงบาท60ดูแล้วมันตกสิครับมันตกมาจากอันนี้แท่งเดียวนะครับตกจากบาท50ตกลงมาเหลือบาท30วันเดียวมันตก 20% ทำใจไม่ได้คันรอดไม่ได้แล้วมันก็ตกต่อจนเหลือ90 ตังค์ขาดทุนไปประมาณ 50% 60% บางคนบอกว่าชอบเทคนิคมากใส่อินดิเคเตอร์นี่ผมลองใส่มาให้ดูไม่รู้เรื่องเลยผมเคยเห็นคนที่อยู่ในร้านกาแฟเนี่ยเขาใส่อย่างเนี้ยดูเท่นะครับแต่เจ๊งดูไม่รู้เรื่องนะครับหุ้นหลายๆตัวมันจะเจอ unpredictable stop loss คำว่า unpredictable stop loss หมายถึงว่าถูกทำให้ stop loss อย่างไม่จงใจนะครับเช่นอยู่ดีๆเราซื้อราคาปิดวันนี้ที่4 บาท 50มาถึงมันทิ้งดิ่งเลยปุ้งดูไม่ทันรู้ตัวอีกทีเหลือ1 บาทอันนี้คือตัวอะไรครับเนี่ยอ๋อ HD
พอ1 บาทเนี่ยส่วนใหญ่เราจะบอกเลยว่าช่างแม่ง